นันโดอย่างสูงอย่างสูง3 นาทีจะบอกตอนไหนเนี่ยมาแล้วสุดๆจริงๆโหดเกินสุดยอดสุดยอดแต่วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงสวยกันแล้วครับผมแค่ไม่บอกเป็นพอ